ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับลุงหนุ่ยก็หายไป 2-3 วันนะครับเนื่องจากว่านิ้วเป็นแผลนะครับเจ็บนิ้วเล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ ก็เลยมาเกาเล่นนะพอจะได้อยู่นะครับ วันนี้ก็นำเพลงของพี่แอดคาราบาวมาฝากเพื่อนๆกันชื่อเพลงหนุ่มลำมูลนะครับเพลงนี้เดี๋ยวเราจะเกาเล่นนะครับเพื่อนๆเกาเล่นเพลงนี้อินโทรเขาก็ไม่มีดนตรีอะไรนะใช้เสียงในการร้องนะครับขึ้นร้องแต่เดี๋ยวเราจะเกาเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ในคีย์ดีไมเนอร์ครับแพทเทิร์นในการเกานะหรือฟอร์มมันก็คือเบส3 2 3 1 2 3 2เบสครับเบส3 2 3 1 2 3 2เบสหรือเบส3 2 3 1 3 2 3เบสได้หมดนะครับโอเคเพื่อนๆเราเริ่มกันเลยนะครับทิวไม้เรียงรายริมน้ำแม่มูไปใส่
ียงปรารถนาจากศรัทธาลุ่มแม่น้ำด้วยศรัทธาจากลุ่มหน้าลุ่มแม่น้ำด้วยศรัทธาจากลุ่มหน้าลุ่มแม่น้ำด้วยศรัทธาเพื่อนเพลงนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับไม่ได้ร้องมา40ปีได้เท่านี้ก็สรุปแพทเทิร์นการเก่านะเราจะเล่นตีคอร์ดหรือจังหวะยังไงได้หมดนะครับแต่ลุงเล่นเก่าเข้าไปนะครับผสมกับตีก็เบส3 2 3 1 2 3 2เบสนะครับเบส3 2 3 1 2 3 2เบสหรือเบส3 2 3 1 3 2 3เบสได้หมดนะครับส่วนการโซโล่ท่อนกลางมันนะเพื่อนๆ เล่นอย่างนี้นะครับจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเล่นคนเดียวมันได้เท่านี้นะครับมันได้เท่านี้จะให้ดีกว่านี้ก็ต้องมีบัดดี้เป็นคนโซโล่ให้นะครับเพื่อนๆ เราก็พยายามเมื่อเราเล่นกีตาร์คนเดียวเราก็ต้องพยายามนะครับว่าจะหาวิธีเล่นยังไงให้มันพอที่จะเป็นไปได้นะครับให้จะมีเสียงดนตรีให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเดินคอร์ดจังหวะนะฮะเบสเมโลดี้ที่ต้องแอบใส่เข้าไปนะครับเก่าแล้วก็ใส่เมโลดี้เข้าไปตอนปิดมันก็คือตรงนี้สายที่2ช่องที่3กลับมาแล้วนะครับก่อนจะไปอย่างนั้นดูโซโล่ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับกับ D minor นะเล่นสาย3สาย2สาย2มากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับThank you.
แม่มูนคุณสีปูนเสียงแคนเจือแจ้วแววมาสายน้ำคำบุงวินไหลเอื่อยช้าเป็นสัญญาว่าลมหนาวถึงคราวยางยืนครับเพื่อนๆฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับลองฝึกเล่นกันดูครับสวัสดีครับผม